สวัสดีครับเมื่อเทปที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงว่าปลานั้นเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่อยู่บนโลกมานานกว่าคนอีกแต่ปลาเนี่ยก็มีข้อจำกัดเหมือนกันปลานั้นเป็นสัตว์เลือดเย็นนะฮะแล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างต่างกับมนุษย์มากทีเดียวทำให้มีการปรับตัวพิเศษที่แตกต่างไปจากพวกสัตว์บกนะครับเราลองมาดูกันดีกว่าว่าการปรับตัวนั้นคืออะไรบ้างแล้วมันมีผลต่อชีวิตของปลาอย่างไรนะครับครับสิ่งแวดล้อมในน้ำและอากาศนั้นต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าจุดต่างที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของอุณหภูมินั่นเองตัวอุณหภูมิเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อเราอยู่บนบกการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในอากาศรอบตัวเราสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับแค่ลมพัดเราก็เย็นสบายแล้วในขณะที่สิ่งแวดล้อมในน้ำนั้นเราจะเห็นว่าเวลาเราเอาน้ำ1 กาหรือน้ำ1 หม้อไปต้มน้ำเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างจะนานกว่าที่มันจะเดือดจุดนี้เนี่ยเราเรียกว่าความจุความร้อนจำเพาะครับความจุความร้อนจำเพาะของน้ำนั้นมีค่ามากกว่าอากาศประมาณ4 เท่าเลยทีเดียวนะครับคือในขณะที่อากาศนั้นมีความจุความร้อนอยู่ที่ประมาณ993จูลต่อกิโลกรัมต่อเคลวินเนี่ยแต่น้ำมีถึง 4,200 จูลต่อกิโลกรัมต่อเคลวินนะครับจุดนี้ทำให้สัตว์น้ำนั้นสามารถปรับตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิได้น้อยกว่าสัตว์บกนะครับเพราะว่าในชีวิตของเขาตั้งแต่เกิดมาจนโตเนี่ยเขาเรียนรู้ที่จะเจอกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยน้อยกว่าพวกเราทำให้เขาไม่คุ้นชินกับการต้องปรับตัวเหล่านี้องค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์ในการที่เรานำเอามาใช้ในการเลี้ยงปลาครับโดยปกติเราจะเห็นว่าในปลาที่อยู่ตามธรรมชาติเขามีปริมาตรน้ำที่เยอะมากๆเนี่ยเขาก็จะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะคงตัวได้ดีในขณะที่เรานำปลาเหล่านั้นมาเลี้ยงในตู้ซึ่งมีปริมาตรน้ำที่น้อยกว่าหรือตู้เล็กๆยิ่งตู้ยิ่งเล็กก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่ง่ายกว่าไม่ต่างกับการต้มน้ำเลยนะครับตรงนี้จะทำให้ปลาที่เลี้ยงในตู้นั้นสามารถป่วยง่ายกว่าปลาที่อยู่ในบ่อหรืออยู่ในน้ำที่มีปริมาตรเยอะๆนั่นเองข้อแตกต่างประการที่2นะครับคือปริมาณออกซิเจนในสิ่งแวดล้อมครับในขณะที่ในอากาศนั้นเราพบว่ามีออกซิเจนอยู่ประมาณ 20% แต่ว่าในน้ำนั้นมีออกซิเจนอยู่เพียงแค่ประมาณ 1% เท่านั้นการที่มีออกซิเจนน้อยแบบนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตจำพวกปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำจำเป็นจะต้องมีวิวัฒนาการสร้างเครื่องมือพิเศษในการดึงออกซิเจนออกจากน้ำเข้าสู่เลือดให้มากขึ้นนะครับรวมไปถึงต้องลดปริมาณการใช้ออกซิเจนของร่างกายด้วยและนั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปลาต้องเป็นสัตว์เลือดเย็นครับข้อแตกต่างประการที่3นะครับก็คือเรื่องของความโปร่งใสนะครับในอากาศเนี่ยถึงแม้เราจะมีช่วงวิกฤตของฝุ่นควันมาบ้างแต่ว่าโดยทั่วไปก็จะค่อนข้างใสทีเดียวนะครับในขณะที่ในน้ำนั้นมีความขุ่นที่ค่อนข้างจะมากนะครับมีสารแขวนลอยที่เยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยปลาก็จะต้องมีประสาทด้านตาเนี่ยที่มองเห็นได้ดีกว่าเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะมีประสาทที่พัฒนาได้ดีแค่ไหนเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของสิ่งกีดขวางในน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับปลาจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาอวัยวะต่างๆเข้ามาช่วยรับสัมผัสนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นข้างลำตัวหรือว่าเรื่องของการรับกระแสไฟฟ้าในน้ำไว้ในโอกาสหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับข้อแตกต่างประการที่4นะครับก็คือเรื่องของความหนาแน่นครับเราพบว่าน้ำนั้นมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศประมาณ 1,000 เท่านะฮะถ้านึกภาพไม่ออกก็นึกภาพเวลาที่เราต้องไปเดินในน้ำเราจะเห็นว่าเราขยับขาค่อนข้างจะยากเนาะเพราะว่าโมเลกุลของน้ำมันอัดกันแน่นแล้วก็ต้านการเคลื่อนที่ของเท้าเราค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ปลาจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในน้ำได้เคลื่อนที่ในน้ำได้อย่างมีอิสระปลาจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาตัวเองนะครับโดยการสร้างเมือกทำตัวเองให้ลื่นรวมไปถึงการทำรูปร่างลักษณะของตัวเองให้ลู่น้ำนะครับจึงจะสามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำได้อย่างง่ายดายและไม่เหนื่อยมากเนาะแต่การที่น้ำนั้นมีความหนาแน่นที่สูงกว่าอากาศเนี่ยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือน้ำจะมีความสามารถในการส่งต่อพวกแรงสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยได้ดีกว่าอากาศนั่นก็ทำให้ปลานั้นสามารถใช้ระบบเส้นข้างลำตัวในการรับสัมผัสได้ดีกว่าสัตว์บกนะครับข้อแตกต่างประการสุดท้ายประการที่5นะครับก็คือเรื่องของความเป็นเนื้อเดียวกันของสารครับเราพบว่าน้ำเนี่ยมีความเป็นเนื้อเดียวกันของสารที่น้อยกว่าอากาศนะครับอย่างเช่นอากาศถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนเรานั่งอยู่มุมนู้นแล้วเพื่อนเราตดสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่นานเลยครับเราจะได้กลิ่นตดของเพื่อนนั่นเป็นเพราะว่า
อากาศนั้นมีความหนาแน่นที่น้อยมีโมเลกุลที่ลอยอยู่ค่อนข้างน้อยมีตัวขัดขวางกลิ่นที่น้อยครับในขณะที่น้ำนั้นมีโมเลกุลมีความหนาแน่นที่มากกว่าอากาศถึง 1,000 เท่านั่นทำให้มีสิ่งกีดขวางเยอะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็อย่างเช่นเวลาเรามีน้ำอยู่ถ้วยหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งแล้วเราก็หยดสีลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสีนั้นจะไม่กระจายตัวไปทั่วแก้วอย่างทันทีแต่จะไปอย่างช้าๆหรือเราอาจจะต้องหาอะไรมาคนด้วยซ้ำมันถึงจะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าน้ำนั้นมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติที่เหมือนกันนะครับน้ำที่อยู่ชายฝั่งก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งน้ำที่อยู่ลงไปในทะเลเปิดก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งน้ำที่อยู่ในมหาสมุทรก็มีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งรวมไปถึงน้ำที่อยู่บริเวณแม่น้ำลำคลองก็มีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะครับจุดนี้เองทำให้สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวเพื่ออยู่ได้ในแต่ละพื้นที่ที่เหมาะสมกับตัวเองการที่นำปลาจากน้ำแบบหนึ่งไปสู่น้ำอีกแบบหนึ่งการปรับตัวนี้จะเกิดขึ้นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำให้ปลาเครียดและป่วยได้นะครับดังนั้นการที่เราจะนำปลามาอยู่ที่ใหม่เลี้ยงที่ใหม่ยังเป็นที่จะต้องตรวจวัดเรื่องของคุณภาพน้ำให้เหมาะสมก่อนนะครับครับและนั่นก็คือความแตกต่าง 5 ประการของสิ่งแวดล้อมบนบกและในน้ำนะครับจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับการที่สิ่งมีชีวิตจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนได้ก็จำเป็นจะต้องมีวิวัฒนาการแล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งนั้นๆได้ยังไงความรู้ตรงนี้นะครับมีประโยชน์อย่างมากเลยกับการเรียนรู้เรื่องของสุขภาพสัตว์น้ำต่อไปในอนาคตนะครับถ้าหากว่าใครฟังแล้วมีข้อสงสัยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้หรือถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วรู้สึกชอบอยากจะติดตามต่อก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Subscribe ได้เลยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำด้วยยังไงวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เอพิโซดหน้าครับสวัสดีครับ